นั้นนะคะถ้าอาจจะพูดถึงคำที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีหรืออาจจะเคยได้ยินนะคะก็จะมีคำว่า Keo people Keo language หรือ Keo citizen เป็นต้นนะคะโดยคำว่า Keo นะคะสามารถแปลความหมายออกไปได้หลายความหมายไม่ว่าจะเป็น Keo ที่หมายถึงชาว Keo Keo ที่หมายถึงภาษา Keo หรือ Keo ที่หมายถึงคนที่เกิดบนหมู่เกาะอินดิสตะวันตกนะคะแต่บรรพบุรุษนะคะเป็นชาวยุโรปหรืออาจจะเป็นชาวลุยเซียนานะคะที่บรรพบุรุษนะคะอพยพมาจากฝรั่งเศสค่ะมาตั้งรกรากที่รัฐลุยเซียนานั่นเองค่ะจากที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นะคะก็จะเห็นได้ว่ามีการใช้คำนี้นะคะในความหมายที่แตกต่างและค่อนข้างหลากหลายนะคะจึงมักมีความขัดแย้งและความแตกต่างกันไปในแต่ภูมิภาคนะคะจึงทำให้เกิดการหาจุดกลางระหว่างภาษาที่ใช้สื่อสารกันนะคะจนทำให้เกิดวัฒนธรรมต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับชาวคีโอค่ะชนชาติคลีโอนะครับหรือ Clio People ส่วนมากเป็นกลุ่มชนชาติที่เกิดขึ้นในช่วงของยุคการล่าอาณานิคมจากการมาพบกันของคนในพื้นที่กับกลุ่มชนชาติที่เข้ามาล่าอาณานิคมนะครับเช่นชาวฝรั่งเศสหรือชาวสเปนซึ่งกระบวนการนี้เรียกว่า Creolization นะครับและตัวอย่างของชาวคลีโอเช่นในดินแดนอาณานิคมของสเปนในทวีปอเมริกาซึ่งชาวคลีโอนั้นถูกแบ่งชนชั้นทั้งในระดับศาสนาและการปกครองระดับรัฐถึงแม้ว่าทางกฎหมายแล้วชาวสเปนกับชาวคลีโอจะมีสถานะเท่าเทียมกันแต่การเลือกปฏิบัติก็ยังเกิดขึ้นจากการออกกฎหมายเพื่อสร้างความชอบให้แก่ชนชั้นสูงชาวสเปนที่ร่ำรวยและมีอิทธิพลในเขตอาณานิคมทำให้ชาวคลีโอถูกแบ่งแยกและถูกจำกัดสิทธิทางด้านต่างๆโดยเฉพาะในศตวรรษที่ 18 หลังจากนั้นชาวคลีโอก็ได้นำมาซึ่งการปฏิวัติที่ส่งผลถึงการขับไล่ปลดแอกจากระบบการปกครองของประเทศอาณานิคมในช่วงศตวรรษที่ 19 หลังจากการประกาศอิสรภาพชาวคลีโอได้เข้ามีบทบาทในการบริหารแต่พวกเขาก็ยังเลือกที่จะรักษาไม่ขับไล่ทรัพยากรบุคคลบางกลุ่มเช่นนักบวชกองทัพเจ้าของที่ดินรายใหญ่และนักลงทุนต่างชาติและในหมู่เกาะเวสต์อินดิสชาวคลีโอถูกใช้เรียกลูกหลานของชาวยุโรปทั่วไปที่มาตั้งถิ่นฐานแต่โดยปกติแล้วจะถูกใช้ในการเรียกกว้างๆถึงบุคคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติใดที่อยู่ในกลุ่มวัฒนธรรมแถบหมู่เกาะทะเลแคริบเบียนในส่วนของเฟรนช์กิอานาซึ่งเป็นจังหวัดพ้นทะเลของประเทศฝรั่งเศสนะครับถูกใช้ในการเรียกกลุ่มคนผิวสีที่ปรับตัวให้เข้ากับการใช้ชีวิตแบบชาวยุโรปในประเทศสุรินามถูกใช้ในการเรียกลูกหลานของทาสชาวแอฟริกันและที่หลุยเซียนาของประเทศสหรัฐอเมริกาถูกใช้เพื่อกล่าวถึงกลุ่มชนผิวขาวที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสหรือภาษาสเปนที่มาจากการตั้งถิ่นฐานของชาวฝรั่งเศสกับชาวสเปนและอีกความหมายหนึ่งคือกล่าวถึงกลุ่มบุคคลที่เป็นลูกผสมของชาวผิวขาวและผิวสีที่สามารถพูดภาษาฝรั่งเศสหรือสเปนได้นะครับในแถบลาตินอเมริกันความหมายของคลีโอนั้นถูกใช้เพื่อแสดงถึงหลายสิ่งเช่นการเรียกคนที่เกิดในพื้นที่ที่เป็นชาวสเปนแท้ๆหรือการคัดแยกสมาชิกครอบครัวชาวสเปนที่มีรากฐานจากการตั้งอาณานิคมอาจจะถูกใช้เรียกชาวยุโรปพื้นเมืองที่ถูกแยกออกจากชาวอินเดียนในพื้นที่ในประเทศอย่างประเทศเปรูคำศัพท์ในภาษาครีโอใช้อธิบายจิตวิญญาณหนทางของชีวิตซึ่งเป็นความสามารถในการพูดที่ใช้ไหวพริบในการชักจูงจิตใจในการพูดเรื่องหัวข้อต่างๆหรือโน้มน้าวความได้เปรียบของบทสนทนาและยังเป็นการแสดงถึงความภาคภูมิใจของชาติรวมถึงเป็นสิ่งที่ใช้ในการร่วมงานสังสรรค์หรือกิจกรรมต่างๆทางสังคมและในส่วนของ Keo language นะคะภาษา Keo นะคะเป็นภาษาธรรมชาติที่พัฒนานะคะและดัดแปลงมาจากการผสมกันของภาษาตั้งแต่2ภาษาขึ้นไปค่ะซึ่งจะแตกต่างกับภาษาพิจินนะคะที่จะมีความซับซ้อนของไวยากรณ์น้อยลงมาเมื่อเทียบกับภาษาที่นำมาดัดแปลงนะคะภาษาคีโอนะคะมีความซับซ้อนทางภาษามากกว่าภาษาของต้นตอนนะคะเพราะได้รับอิทธิพลทั้งสองภาษานะคะทั้งยังมีระบบไวยากรณ์ที่คงที่มีคำศัพท์จำนวนมากและผู้พูดเป็นภาษาแม่ซึ่งทำให้ภาษาคีโอนะคะแตกต่างจากภาษาพิจินพอสมควรค่ะภาษาพิจินและภาษาคีโอคืออะไรมีภาษาพิจินและคีโอมากมายทั่วโลกสองภาษานี้มีอะไรที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันภาษาพิจินและคีโอเป็นภาษาใหม่ที่สร้างขึ้น
เมื่อมีผู้ใช้ภาษาที่ต่างกัน มีการติดต่อสื่อสาร และต้องการที่จะเข้าใจกัน แม้จะไม่ได้ใช้ภาษาหลักของฝ่ายตนเอง มีภาษาคีโอและพิจินมากมายได้เกิดขึ้นในยุคล่าอาณานิคม เมื่อตอนที่มีประเทศอาณานิคมเข้ามาติดต่อกับคนในพื้นที่ในหลายพื้นที่ทั่วโลก ดังนั้นความแตกต่างระหว่างพิจินและคีโอคือพิจินไม่มีเจ้าของภาษา แต่คีโอมีเจ้าของภาษา ต่อมาจะทำความรู้จักกับทั้งสองภาษานี้กันค่ะ อย่างแรกคือภาษาพิจิน อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นภาษาพิจินไม่มีเจ้าของภาษา ภาษาพิจินเป็นภาษาที่ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจเกิดขึ้นในระหว่างที่กำลังสนทนาก็ได้ เนื่องจากมีความจำเป็นต้องสื่อสารในบางสถานการณ์นั้น ยกตัวอย่างเช่น อาจเป็นการค้าขายหรือใช้งานทาส ภาษาพิจินเป็นเหมือนการประนีประนอมหรือร่วมมือกันระหว่างสองภาษาที่แตกต่างกันหรือมากกว่า โดยปกติจะเกิดขึ้นเมื่อใช้สำหรับการติดต่อกันระหว่างคนกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มอื่นๆที่แตกต่างกันโดยที่คนกลุ่มที่มีอำนาจหรืออิทธิพลน้อยกว่าจะต้องพยายามเรียนรู้ภาษาพิจินของกลุ่มที่มีอำนาจมากกว่าเพื่อการติดต่อสื่อสารกัน ภาษาพิจินไม่มีการฝึกอบรมอย่างเป็นทางการในภาษาที่แพร่หลาย พวกเขาอยู่ใช้คำศัพท์พื้นฐานที่สุดในภาษาที่แพร่หลาย เลือกภาษาที่เรียบง่ายตามความสะดวกค่ะ และในภาษาแม่ของพวกเขาใช้คำศัพท์พื้นฐาน สิ่งเหล่านี้คือการค้า การเป็นทาสและการติดต่ออาณานิคมเป็นหลัก และในสถานการณ์เช่นนี้ กลุ่มคนที่มีอำนาจเหนือกว่ามักจะเป็นชนชั้นปกครองหรือคู่ค้าที่มีอิทธิพลมากที่สุด ลองนึกภาพสถานการณ์เช่นนี้ ชาวอาณานิคมที่พูดภาษาอังกฤษทำสวนน้ำตาลและทำงานในไร่ รวบรวมคนงานมากมายจากทั่วมุมโลก พวกเขาพูดภาษาที่ต่างกัน แต่เราต้องการภาษากลางเพื่อทำงานร่วมกัน ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกภาษาอังกฤษ แต่ทำด้วยความเรียบร้อยสุดท้ายจึงใช้ได้แต่คำศัพท์พื้นฐานเพียงเท่านั้น ภาษาที่ได้คือภาษาที่เรียบง่าย โดยใช้คำศัพท์พื้นฐานของภาษาอังกฤษเท่านั้น และไม่ใช่ไวยากรณ์ และนี่คือภาษาพิจินค่ะ เมื่อมีการสร้างพิจินขึ้นครั้งแรก และการใช้งานถูกจำกัดใช้เพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะเท่านั้น เช่น เมื่อทำงานหรือทำธุรกิจ แต่มันอาจจะยิ่งใหญ่กว่านั้นคือ สิ่งที่พิจินใช้ทุกวัน นั่นก็คือชีวิตทางสังคมค่ะ ครอบครัวอื่นๆ กลายเป็นหนึ่งภาษา แม้ว่าจะไม่ใช่ภาษาแม่ของคุณ แต่ก็ถูกส่งต่อมาชั่วหลายอายุคน ลิงกัวแฟรงกาท่ามกลางผู้คนหลากหลายภาษา เป็นภาษาที่ 3 สำหรับการสื่อสารระหว่างผู้คนที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาค่ะ ต่อมาเป็นภาษาครีโอ ภาษาพิจินไม่มีเจ้าของภาษา มันถูกสร้างขึ้นโดยความจำเป็นค่ะ โดยลิงกัวฟรานกาแต่ถ้าภาษานั้นยังคงอยู่และกลายเป็นภาษาแม่ของรุ่นต่อไป จะเรียกว่าภาษาครีโอค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าในไร่มีชาวต่างชาติมารวมตัวกันเพื่อทำงาน และพวกเขาไม่มีภาษากลาง จากนั้นพวกเขาจะทำภาษาพิจินและพวกเขาจะขยายตัวมันในไม่ช้าค่ะ จนกลายเป็นภาษาที่เราใช้อยู่ในทุกวัน ลูกหลานของพวกเขาเติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมแบบพิจินและพิจินก็เป็นภาษาแม่ของเขาค่ะ และนี่คือภาษาครีโอ นี่คือเวลาที่ชาติแอฟริกันถูกส่งไปยังอเมริกา พวกเขาแบ่งออกจากเจ้าของภาษาเดียวกันเพื่อปกป้องการต่อต้านและการทำอุบายค่ะ ในสถานการณ์เช่นนี้ ภาษาพิจินจะเติบโตอย่างรวดเร็วมาก และใน1 ชั่วอายุคนก็จะกลายเป็นภาษาครีโอค่ะครีโอมักใช้เป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักค่ะ ตัวอย่างเช่นจาเมกาครีโอบางส่วนมีพื้นฐานมาจากภาษาฝรั่งเศสเฮติครีโอกับเจ้าของภาษา12 ล้านคนค่ะ นอกจากนี้ยังมีภาษาครีโอบางภาษาที่ใช้ภาษาสเปนเป็นชาวชาโนวาที่พูดในประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ดังนั้นส่วนต่อไปที่พวกเราอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้มากขึ้นก็คือภาษาครีโอเฮติหรือว่าเฮติครีโอนั่นเองค่ะ ส่วนหนึ่งหัวข้อวันนี้คือเฮเชียนครีโอซึ่งเป็นภาษาครีโอที่มีใช้กันอย่างแพร่หลายมากที่สุดในโลกเฮติครีโอเป็นภาษาหลักของเฮติส่วนใหญ่อยู่ทางตะวันตกที่ 3 ของเกาะฮิสปานิโอลากับส่วนที่เหลือของเกาะที่เป็นของสาธารณรัฐโดมินิกัน
มีการพูดถึงประมาณ 12 ล้านคน รวมถึง 10.6 ล้านคนที่เคยอาศัยอยู่ในเฮติ โดยผู้อพยพชาวเฮติอยู่ในสาธารณรัฐอเมริกา แคนาดา ในฝรั่งเศส และหลายประเทศในแคริบเบียน เฮติครีโอลเป็นภาษาที่พัฒนาขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 17 และ 18 เป็นภาษาครีโอลตามฝรั่งเศส ซึ่งหมายความว่าส่วนใหญ่ของครีโอลซึ่งประมาณ 90% มาจากภาษาฝรั่งเศส แต่ว่าไวยากรณ์ของภาษานั้นใช้ภาษาแอฟริกาตะวันตก โครงสร้างของประโยคมีความคล้ายคลึงกับภาษาฟอนของเบนินมาก ส่วนที่ 2 การรวมกันขององค์ประกอบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร อาณานิคมของฝรั่งเศสในตอนนี้คือเกาะเฮติก่อตั้งในปีค. ศ. 1660 2-3 ปีต่อมาบริษัทเวสต์อินเดียของฝรั่งเศสเข้ามาควบคุมอาณานิคมและฝรั่งเศสได้ประกาศอำนาจเหนือดินแดนฮิปปานิโอลาทางตะวันตกในปีค. ศ. 1697 สเปนซึ่งเคยครอบครองเกาะทั้งเกาะได้ยกส่วนเกาะของตะวันตกให้แก่ฝรั่งเศสเพื่อแลกกับสัญญาที่ว่าจะปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายต่อเรือและเมืองของสเปนโจรสลัดเป็นชุมชนชาวดัตช์ชาวฝรั่งเศสและชาวอังกฤษที่รู้จักกันในชื่อโจรสลัดพวกเขาโจมตีเรือและเมืองของสเปนด้วยการสนับสนุนจากมหาอำนาจทางยุโรปที่เป็นคู่แข่งพวกเขาเหล่านั้นเป็นโจรสลัดที่แท้จริงของแคริบเบียนแต่สำหรับเราคิดต่างกันออกไปในอีกมุมหนึ่งคืออาณานิคมของฝรั่งเศสอาณานิคมที่ก่อตั้งยาสูบโกโก้พืชผลฝ้ายและทาสของแอฟริกันถูกนำเข้ามาทำนาประชากรส่วนใหญ่ทั้งหมดสืบเชื้อสายมาจากทาสเหล่านี้ผู้ตั้งถิ่นฐานชาวฝรั่งเศสได้พูดภาษาถิ่นที่ไม่ได้มาตรฐานหลายอย่างของฝรั่งเศสขณะที่ทาสพูดภาษาต่างๆของแอฟริกาตะวันตกเชื่อกันว่าภาษา GBE ซึ่งเป็นภาษาสาขาหนึ่งของตระกูลภาษาไนจีเรียคองโกถูกพูดโดยส่วนใหญ่ของทาสไม่สามารถสื่อสารกันเองได้หรือแม้กระทั่งสื่อสารกับนายของตนพวกเขาพยายามเรียนภาษาฝรั่งเศสแต่หากไม่ได้รับการศึกษาที่ถูกวิธีหรือการฝึกอบรมอย่างถูกต้องพวกเขาจึงไม่สามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้จึงต้องสร้างภาษาของตัวเองขึ้นมาคือภาษาฟิจิที่ใช้ในฝรั่งเศสค่ะส่วนนี้นะคะเราจะพูดถึงพินจินถึงครีโอลภาษาพินจินนั้นเป็นรูปแบบการสื่อสารที่เรียบง่ายที่เกิดขึ้นเมื่อคนไม่ใช้ภาษากลางในพยายามการสื่อสารกันและกันภาษาพินจินไม่มีเจ้าของภาษาเมื่อภาษาพินจินเริ่มพูดเป็นภาษาแม่ด้วยตัวเด็กที่เติบโตในสภาพแวดล้อมนั้นมันจะกลายเป็นภาษาครีโอลค่ะในขณะที่ภาษาพินจินนั้นเรียบง่ายและมีข้อจำกัดในการใช้งานเมื่อพวกมันกลายเป็นครีโอลความซับซ้อนของพวกมันก็เพิ่มขึ้นและสามารถใช้ได้กับทุกด้านของชีวิตอิทธิพลอื่นๆในเฮติครีโอลนอกเหนือจากภาษาฝรั่งเศสและภาษาแอฟริกันการติดต่อกับชาวยุโรปคนอื่นๆและการแนะนำคำศัพท์ภาษาสเปนโปรตุเกสอังกฤษเข้ามามีการจลาจลอย่างต่อเนื่องของทาสและทาสที่หลบหนีอยู่ในภูเขาพวกเขาได้พบกับชาวไทโนการติดต่อนี้นำคำพูดของไทโนมาสู่เฮติครีโอลเฮติได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสในปี 1804 แต่ภาษาฝรั่งเศสยังคงเป็นภาษาที่มีชื่อเสียงในอีก 200 ปีต่อมารัฐบาลดำเนินการนำภาษาฝรั่งเศสให้เป็นภาษาทางการและใช้เป็นภาษาเดียวของการศึกษาจนกระทั่งชาวเฮติครีโอลถูกมองว่าเป็นชาวฝรั่งเศสที่ทุจริตเป็นภาษาที่ไม่มีศักดิ์ศรีเป็นภาษาของคนจนแต่ความอัปยศครั้งนี้ไม่ได้หยุดให้เฮติครีโอลหยุดพัฒนาภาษาในช่วงปลายทศวรรษ 1800 วรรณคดีเฮติครีโอลได้ถูกเขียนขึ้นแม้จะไม่มีวิธีมาตรฐานในการเขียนคำก็ตามในทศวรรษที่ 1940 ประธานาธิบดีเฮติพยายามสร้างมาตรฐานสะกดคำครีโอลด้วยการสะกดแบบออกเสียงแต่ก็พบว่าการต่อต้านมีมากมายเนื่องจากมีผู้คนที่สนับสนุนการสะกดคำที่คล้ายคลึงกับภาษาฝรั่งเศสมากกว่าในปีพ.ศ. 2522 ชาวเฮติครีโอลได้รับมาตรฐานโดยใช้ระบบที่อยู่ระหว่าง2ระบบในที่สุดครีโอลก็กลายเป็นภาษามาตรฐานประจำชาติในปี 2530 ควบคู่ไปกับภาษาฝรั่งเศส
ก่อนหน้านั้น ภาษาทางการศึกษามักเป็นภาษาฝรั่งเศสและภาษาต่างประเทศทั่วๆไป เมื่อครีโอลกลายเป็นภาษาประจำชาติ ก็ได้รับอนุญาตให้ใช้เป็นภาษาทางการศึกษาควบคู่ไปกับภาษาฝรั่งเศส ซึ่งยังคงเป็นภาษาการสอนอย่างเป็นทางการ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้โรงเรียนหรือสถาบันทางการศึกษาสามารถสลับไปมาระหว่างภาษาฝรั่งเศสและภาษาครีโอลได้ ภาษาฝรั่งเศสเคยเป็นภาษาราชการของวิทยุและโทรทัศน์ แต่หลังจากทำให้เฮติครีโอลเป็นภาษาประจำชาติแล้ว ภาษาทั้งสองภาษาก็ถูกนำมาใช้ หนังสือพิมพ์รายใหญ่ทั้งหมดเป็นภาษาฝรั่งเศส แต่ดูเหมือนว่าไม่มีใครที่อยู่นอกชนชั้นสูงอ่านกัน ในเฮติดูเหมือนจะมี2ชุมชนทางภาษาขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นชนชั้นสูง2ภาษาและมวลชนส่วนใหญ่ แต่เฮติครีโอลแม้ว่าพวกเขาจะเข้าใจภาษาฝรั่งเศสเพียงเล็กน้อยจากการเลี้ยงดู แล้วเฮติครีโอลจะเป็นอย่างไรฐานะที่เป็นชาวครีโอลในฝรั่งเศส การเชื่อมต่อกันกับฝรั่งเศสนั้นชัดเจนในทันที เมื่อคุณดูวลีที่เฮติครีโอลเขียนคำส่วนใหญ่มาจากภาษาฝรั่งเศส แต่เขียนต่างจากภาษาฝรั่งเศสยกตัวอย่างเช่น Avec is avec in Haitian Creole. Danser is danser, acheter is acheter, merci is merci, จากข้อมูลทั้งหมดที่พวกเราได้นำเสนอให้ทุกคนได้รับฟังในครั้งนี้นะครับ มีข้อมูลและเรื่องราวต่างๆ มากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความเป็นมาของ Creole People Creole Language และ Haiti Creole นะครับ ซึ่งจุดมุ่งหมายที่พวกเราอยากให้ทุกคนได้รับรู้นั่นก็คือ การเปิดโลกทัศน์ใหม่ว่าบนโลกนี้ยังมีอะไรอีกมากมายหลายอย่างที่พวกเรายังไม่รู้จัก และถ้าพวกเราได้ศึกษาหรือรับรู้ข้อมูลพวกนั้นอย่างถูกต้อง มันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งความรู้หรือหนึ่งประสบการณ์ที่ทำให้ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเองได้ครับ เช่น ทางด้านภาษาเฮติครีโอลนั่นเองครับ ทุกคนสามารถลองไปใช้ภาษานี้ได้ โดยใช้โซเชียลให้เกิดประโยชน์ เพราะภาษาเฮติครีโอลนี้มีการปรับใช้ในปัจจุบันด้วยครับ ซึ่งภาษานี้จะมีอยู่ใน Google Translate ทุกคนสามารถเข้าไปลองเล่นลองแปลภาษากันได้เลยนะครับ ไม่แน่นี่อาจจะเป็นการค้นพบภาษาที่พวกคุณชอบ หรืออยากจะศึกษาพวกมันอย่างจริงจังก็ได้ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่รับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ